ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับควายอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เล็กกว่าคือปกติควายมันจะตัวใหญ่ใช่ไหมครับใหญ่กว่าคนแต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เล็กกว่าควายทั่วไปนะครับเขาจะไม่มีเขาด้วยนะฮะตากล้องมาใกล้ๆนี่ครับตัวเขาจะเล็กกว่าไปดีกว่าครับเดี๋ยวเขากัด